สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับการเล่นนะครับวันนี้ครับก็จะมาด้วยสภาพอากาศกันอีกแล้วนะทุกคนวันนี้อยู่กับการเล่นนะครับวันนี้ก็มาเลยสภาพอากาศกันเลยนะทุกคนซึ่งวันนี้ก็มาถึงสภาพอากาศกันอีกแล้วนะทุกคนวันนี้ก็มาอัปเดตสภาพอากาศกันเลยทุกคนวันนี้ก็มาอัปเดตสภาพอากาศกันเลยทุกคนวันนี้ก็มาสภาพอากาศอะไรทุกคนนะครับนะตอนนี้นะทุกคนนะครับอุณหภูมินะทุกคนนะครับมีการลดลงเหมือนเดิมนะครับแต่จะยิ่งลดลงเร็วกว่าเดิมใน1 วันเนื่องจากอะไรล่ะคำตอบเดี๋ยวจะรอถ้ายิ่งอุณหภูมิลดลงอย่างรวดเร็วความเร็วลมก็จะแรงขึ้นอย่างรวดเร็วตอนนี้ลมถือว่าอยู่ในระดับที่อ่อนๆนะครับสายลมอ่อนๆนะครับที่นะครับลมอยู่ตรงนี้นะครับเวลาไหนที่ลมอากาศมันเย็นๆยิ่งอากาศมันเย็นมากลมก็จะแรงมากไปด้วยนะครับทุกคนนะครับวันนี้ลมอยู่ที่62กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับสายลมอ่อนๆนะครับที่ลมแรงพอที่จะทำให้ต้นไม้สามารถใบสามารถขยับได้นะครับสายลมอ่อนๆนะครับตอนนี้ยังเป็นเวลา6:56อยู่เลยนะครับ6:53เว้ยไม่ใช่6:56 6:53นะครับสภาพอากาศใน1 วันนะครับมันจะมีการเปลี่ยนแปลงสักน้อยมากแค่ไหนนะครับทุกคนนะครับในแต่ละวันนะครับก็มีแต่ทั้งสโนว์ว่างทุกคนนะครับวันนี้สโนว์ก็ตกมาอีกนะครับก็ทำให้สโนว์มันเพิ่มปริมาณนะครับทำให้ความสูงของสโนว์เพิ่มขึ้นได้นะครับในทุกการตก1 ครั้งนะครับจะทำให้สโนว์นะครับสูงขึ้นประมาณ 1.5 เซนติเมตรนะครับทุกครั้งที่สโนว์ตกลงมาใน1 รอบนะครับแต่จะต้องคำนวณแต่ในอนาคตอาจจะต้องคำนวณหนักด้วยนะครับเพราะว่ามันต้องใช้ความสูงของมันนะครับเพราะมันต้องอนาคตมันต้องใช้เวลาวัดเป็นชั่วโมงเป็นหน่วยของชั่วโมงนะครับถึงจะสามารถรู้ได้ว่ามันตกนานเท่าไหร่นะครับตอนนี้ทุกคนนะครับถ้าวันไหนตกหนักมากๆก็จะทำให้เกิดน้ำที่ท่วมได้หรือถ้ามันสโนว์ตกหนักมากๆจริงๆน้ำจะไม่ท่วมแต่มันสโนว์ท่วมแทนเอาอย่างนั้นละกันนะครับวันนี้นะครับอุณหภูมิยังคงลดลงระดับความสูงครับคาดว่าอีกประมาณ8 วันข้างหน้ามันจะเกิน100 เมตรนะครับมันจะทะลุ100 เมตรไปเลยระดับความสูงของเรานะครับนี่คือเราอยู่สูงเหมือนกับเราอยู่สูงประมาณตึก30 ชั้นเลยนะครับ90 กว่าเมตรนี่คือแบบเราอยู่ระดับความสูงนี่คือแบบถ้าตึกโดยเฉลี่ยคือตึกอาคารสูง30 กว่าชั้นเลยนะครับเกือบ31 ชั้นนะครับทุกคนนะครับแบบดูวิวไปก็สวยงามทุกคนนะครับแต่ยิ่งสูงเท่าไหร่นะครับยิ่งหวาดเสียวมากขึ้นเวลาที่เราอยู่ความสูงบนตึกสูงนะครับระดับความสูงนี้จะถูกคำนวณโดยอัตโนมัตินะครับว่าเราในแต่ละวันเราไประดับความสูงไหนมาบ้างเช่นเราขึ้นตึกสูงที่ไหนมาบ้างหรือเราขับรถขึ้นที่สูงเช่นขับรถขึ้นเขาเนี่ยเวลานั้นจะไปทางจังหวัดโคราชกับไปจังหวัดภาคเหนือเงี้ยเราอาจจะได้เห็นภูเขาก่อนนะครับแต่ใครที่จะได้ไปภาคเหนือหรือภาคตะวันออกเฉียงเหนือบ่อยๆก็มีโอกาสที่จะได้ขึ้นเขาก่อนนะครับบอกเลยนะทุกคนนะครับดีมากๆเลยนะทุกคนนะครับเพราะว่าภาคตะวันออกเฉียงเหนือส่วนใหญ่เป็นพื้นที่ที่มีความสูงมากกว่า100 เมตรนะครับมีโอกาสพื้นที่ครอบครองเพียงน้อยมากที่จะต่ำกว่าระดับ100 เมตรมีแบบ 0.01% ที่จะต่ำกว่า100 เมตรนะครับเพียงเล็กน้อยนะครับและตอนนี้เองนะครับสภาพอากาศในหลายพื้นที่นะครับเริ่มมีการผันผวนนะครับคาดว่านะครับอากาศหนาวรุ่นนี้นะครับจะยังไม่แพ้ใครนะครับรอต่อไปว่ามันจะหนาวอีกกี่วันนะครับเนื่องจากว่าหน้าหนาวของปีนี้นะครับมันก็ร้ายกาจเอามากๆนะครับเพราะงั้นก็ต้องรอเกี่ยวกับเรื่องความเร็วลมนะครับนี่คือการคำนวณมันจะถูกคำนวณเบอร์อัตโนมัติโดยจากวิศวกรในการคำนวณนะครับในการคำนวณอุณหภูมิหรือความเร็วลมอัตโนมัตินะครับ
บางครั้งตัวอักษรก็หนาบ้างบางครั้งก็บางบ้างนะครับหรือหรือความหนาเป็นปกตินะฮะบอกเลยนะครับเท่มากๆเลยความระลมนะครับความระลมในอีกประมาณอีกหลายวันข้างหน้านะครับมันจะเป็นยังไงนะครับในอีกประมาณ10 ปีข้างหน้านะครับหากโลกเรายังร้อนขึ้นต่อเนื่องระดับน้ำคาดว่าสูงขึ้นแน่ๆครับกรุงเทพมีโอกาสที่จะเจอระดับน้ำที่สูงขึ้นได้เลยเพราะมีโอกาสสูงมากที่มันจะเพิ่มขึ้นนะครับหากโลกคงร้อนขึ้นต่อไปนะคงไม่ไหวละครับตอนประมาณตี 4ตี 5นะครับสโนว์ก็ตกอีกแล้วนะครับแต่ตกไม่แรงทุกคนนะครับตกไม่แรงนะครับมันก็ขึ้นไม่เยอะนะครับตั้งแต่วันที่9มานะครับมีการตกของสโนว์นะครับประมาณเท่าไหร่ใครจำได้บ้างนะครับวันที่9มันเริ่มต้นฤดูหนาวนะครับวันที่เท่าไหร่จำได้เราจำได้เลยว่าวันที่เท่าไหร่อากาศติดลบ16นะ16วันนั้นมันก็วันนั้นอ่ะจากที่ฝนมันค่อยๆควบนั่นใจเป็นสโนว์เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเลยนะครับเพราะว่ามันค่อยๆแข็งตัวไปนะครับตกลงมาก็จะเริ่มกลายเป็นสโนว์มากขึ้นเรื่อยๆนะครับตอนนี้นะครับพายุนะครับไซโคลนนะครับเราจะไม่เรียกใต้ฝุ่นนะครับเป็นเรียกไซโคลนเนื่องจากว่ามันลงมหาสมุทรอินเดียไปแล้วต้องนานแล้วนะครับพายุลงฝั่งนะครับมันก็จะเปลี่ยนชื่อนะครับถ้าขอเห็นว่าพายุไต้ฝุ่นขึ้นฝั่งของประเทศเวียดนามเวลาที่มันสลายตัวหรือมันยังเป็นถ้ามันขึ้นฝั่งตรงภาคใต้อ่ะเสียหายหนักแน่แต่มันลงอ่าวไทยลงมหาสมุทรอีกฝั่งหนึ่งไปมันก็จะกลายเป็นไซโคลนทันทีเลยพายุยังคงชื่อเดิมนะครับซุปเปอร์สโนวี่นะครับหรือความเสียหายจากครั้งใหญ่เลยหรือความเสียหายจากสโนว์ครั้งใหญ่นะครับบอกเลยนะครับเสียหายหนักมากเลยนะครับเกิดหรือนะครับเพราะตอนนี้เองสภาพอากาศในประเทศไทยนะครับคาดว่าประมาณ23-24ประมาณนั่นแหละเพราะว่าสภาพอากาศจะมีแดดในทั่วไปนะครับยกเว้นภาคใต้นะครับทั่วประเทศไทยยกเว้นภาคใต้จะมีแดดออกโดยทั่วไปในของประเทศไทยของเรานะครับนั้นถ้าใครอยู่ภาคใต้มีโอกาสที่จะเจอฝนหรือสโนว์หนักกว่าเพื่อนเลยนะครับตอนนี้นะครับอากาศในประเทศไทยยังคงเย็นขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับแต่ยังไงนะครับเมื่อการปล่อยและกระจกเริ่มเบาบางลงนะครับฤดูกาลก็จะเริ่มกลับมาเป็นปกติแต่ยังไงฤดูกาลอาจจะมีการเปลี่ยนได้จากกลางเดือนยนก็จะกลายเป็นกลางเดือนมีนาคมนะครับถ้าหากเป็นปกติมันจะใช้เวลา1-2 ปีในการเปลี่ยนฤดูกาลให้กลับมาเป็นของเดิมได้นะครับบอกเลยนะครับแต่ยังไงนะครับอุณหภูมิยังมีการลดถอยอย่างต่อเนื่องนะครับดังนั้นทุกคนอย่าประมาทกันเลยในฤดูกาลแห่งนี้นะครับอากาศหนาวไม่ว่าแต่อากาศร้อนนี่คือร้อนจัดก็ตายนะครับตายเลยนะครับร้อนจัดนะครับอากาศหนาวไม่ว่าเท่าไหร่นะครับโอกาสส่วนใหญ่ยังคงอยู่ในฤดูหนาวได้นะครับฤดูหนาวนะทุกคนนะครับยิ่งนับวันไปจะยิ่งมีคนเสียชีวิตมากขึ้นนะครับตอนนี้นะครับเฉลี่ยแล้วเนี่ยนะครับฤดูหนาวนะครับมีคนเสียชีวิตโดยประมาณนะครับประมาณนะครับประมาณ 1,300 คนหรือเปล่าไม่รู้อ่ะนะครับไม่ใช่ 1,200 คนถ้าเฉลี่ยไปมาน่ะมันจะมีคนเสียชีวิตประมาณ 1,200 คนนะครับจากฤดูหนาวนะครับเนื่องจากว่าอากาศมันจะเย็นขึ้นเรื่อยๆและยิ่งเย็นขึ้นใน1วันคนเสียชีวิตหรือคนตายมันก็จะสูงขึ้นไปด้วยวันหนึ่งอาจสามารถมากถึง200 คนได้และบวกกับสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงคนจะเสียชีวิตมากขึ้นกว่านั้นอีกนะครับบางครั้งก็มีสโนว์ตกลงมาได้นะครับแต่ไงเองนะครับแม้กลางเดือนพฤศจิกาคาดว่าแดดจะออกทั้งหมดทั้งวันตลอดวันอากาศปลอดโปร่งสภาพอากาศเป็นเวทเทอร์เคลียร์นะครับแต่ว่าอากาศแจ่มใสนั่นเองถ้าแปลเป็นภาษาไทยการเดือนพฤศจิกายนไปมันอาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้เนื่องจากว่าสภาพอากาศความชื้นน้อยแต่ความอันตรายก็คือผิวจะแห้งได้นะครับ
อย่างว่าอากาศเย็นความชื้นมันจะลดลงไปแต่ถ้าเมื่อไหร่ความชื้นสูงเมื่อไหร่ก็จะทำให้เกิดสโนว์ตกมาได้เหมือนกันนะฮะถ้าเราพูดในคลิปเราก็จะต้องพูดดีๆนะครับสโนว์อาจจะมาตกได้นะครับตอนนี้นะครับอากาศในประเทศไทยนะครับยังคงเย็นขึ้นไปแล้วเมืองไทยของเราจะต้องเจอกับสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงอย่างรุนแรงอีกครั้งเมื่อสภาพอากาศเกิดการเปลี่ยนแปลงเราทุกคนจะไม่ประมาทได้กันเลยฤดูฝนนะครับคาดการณ์สภาพอากาศในปี 2025 นะครับหรือปี 2568 นั่นแหละฤดูกาลจะเริ่มเปลี่ยนแปลงอะไรมากขึ้นนะครับฤดูร้อนนะครับจะเริ่มในจากที่เริ่มกลางเดือนจะเริ่มเป็นกลางเดือนมีนาคมแล้วนะครับเพราะว่าเนื่องจากว่าการปล่อยละกะเพราะว่าฤดูกาลว่ามีการปล่อยก๊าซเรือนกระจกที่เข้มน้อยลงมาตามเวลาเพราะเนื่องจากว่าก๊าซเรือนกระจกมันเป็นสิ่งสำคัญทำให้เราสิ่งมีชีวิตอยู่ได้ต่ำไปก็หนาไปสูงไปก็ร้อนไปอะไรอย่างนั้นนะครับแล้วคาดว่าอากาศหนาวรอบนี้ลมมันจะมาพร้อมกับลมที่แรงด้วยนะคาดว่าลมแรงสามารถส่งสุดได้ 30-40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้เลยนะครับสภาพอากาศที่มีลมแรงขนาดนั้นนะครับบอกเลยนะครับลมแรงนะครับหนาวนี้ลมแรงแน่ครับบอกเลยตอนนี้นะครับก็ยังคงนะครับสภาพอากาศอีกหลายปีข้างหน้าเรายังคงทำอะไรได้ต่อเนื่องนะครับอีก34 ปีอีกประมาณ100 ปีข้างหน้าโลกของเราต้องมีข้อมูลอะไรในการพัฒนาใหม่นะครับอีก 1,000 ปีข้างหน้านะครับโลกของเราจะเติบโตไปมากขึ้นมากๆเลยนะครับเช่นเมืองอาณาจักรใหม่ๆอาจจะมีขึ้นก็ได้นะครับอีกประมาณ 10,000 ปีข้างหน้านะครับโลกของเราจะร้อนขึ้นทำให้สิ่งมีชีวิต95%มีโอกาสเสียชีวิตสูญพันธุ์ไปเลยและขอข้ามไปเลยยาวๆเลยด้วยกันนะครับยาวเลยนะครับ1,000,000 ปีเลยไปเลยนะครับทั่วโลกจะเกิดการระเบิดของภูเขาไฟและอันนี้เองคืออันตรายยิ่งกว่าฝุ่น PM 2.5 ที่เคยเกิดขึ้นในภาคเหนือซะอีกนะครับไปนะครับ1,000,000 ปีไปเลย1,000,000 ปีข้างหน้าโลกของเราจะเกิดภูเขาไฟอีกครั้งและจะหนักกว่ารอบนั้นแล้วหนักกว่าก็หมายความว่ามันหนักกว่ามากนะครับสิ่งมีชีวิตมีโอกาสสูญพันธุ์ได้เลยแล้วยิ่งหนักกว่า PM 2.5 ที่ภาคเหนือที่มันสูงโคตรนะครับพันกว่าไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรเลยบางที่ก็1,200เลยบ้างนะครับถ้าทุกคนไปบ้านนะครับฝากคอมเมนต์กันแล้วก็จะได้ใครไม่ให้เป็นกำลังใจกับการเล่นนะครับกดติดตามกดกระดิ่งไม่ได้พลาดคลิปใหม่ของเราเลยขอบคุณครับทุกวันนี้เราจะต้องมาถึงกับสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงในช่วงนี้ก่อนคาดว่ากลางเดือนพฤศจิกายนไปหรือต้นเดือนพฤศจิกายนคาดว่าฤดูกาลจะเริ่มหนาวหนักขึ้นแต่สภาพอากาศจะมาด้วยอากาศปลอดโปร่งมากขึ้นนะคะขอบคุณครับ